ทายาทยุ้ยโด่งแต่งฟรีไม่เรียกสินสอดมีหลานสาวสารฝันพ่อเปิดภาพน้องพริมมี่ทายาทยุ้ยโด่งแก้วตาดวงใจคอยดูแลพ่อรองเขามูลดีต้องยอมรับว่าครอบครัวเขามูลคดีนั้นเป็นครอบครัวที่อบอุ่นรักใคร่กลมเกลียวกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรองแม่ทุมแล้วเมื่อเป็นรุ่นลูกอย่างยุ้ยปฐมวรรณที่มีอดีตพระเอกยุค90อย่างโด่งสิทธิพรนิยมเป็นสามีดูเหมือนความผูกพันความรักความอบอุ่นในความสัมพันธ์ก็ไม่แพ้รุ่นพ่ออย่างก่อนหน้านี้ครอบครัวเขามูลคดีพากันไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์มีทั้งพ่อรองยุ้ยปฐมวรรณสามีอย่างโด่งสิทธิพรและลูกสาวคนเดียวของทั้งคู่ซึ่งตอนนี้โตจนสูงกว่ายุ้ยปฐมวรรณแล้วภาพถ่ายของครอบครัวส่วนใหญ่เป็นภาพยุ้ยกับลูกสาวยุ้ยกับพ่อรองแต่เพื่อความครบทีมเราได้เห็นภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งยุ้ยปฐมวรรณลูกสาวและโด่งสิทธิพรซึ่งเป็นสามีสุดที่รักและนานๆเราจึงจะมีโอกาสได้เห็นโด่งสิทธิพรมีภาพอยู่รวมกับครอบครัวแบบนี้เรียกได้ว่าเป็นภาพหายากเลยทีเดียวหากพูดถึงทายาทซุปตาคนดังคนบันเทิงที่นับวันสวยวันสวยคืนแล้วมีหลายคนด้วยกันหนึ่งในนั้นก็รวมเอาสาวน้อยที่มีสายเลือดนักแสดงเข้มข้นน้องพริมมี่ลูกสาวคนเดียวของดาราสาวยุ้ยปฐมวรรณเขามูลคดีและโด่งสิทธิพรนิยมและเป็นหลานสาวสุดเลิศของรองเขามูลคดีบุคคลที่ทรงคุณค่าของวงการบันเทิงน้องพริมมี่เป็นสาวน้อยร้อยช่างที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากนอกจากนี้แล้วเธอยังมีความสามารถถือพระสวรรค์มากมายหลายสิ่งเรียกได้ว่าได้รับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมสายเลือดมาเต็มๆทำเอาพ่อโด่งกับแม่ยุ้ยปลาบปลื้มใจไม่ใช่เพียงความสามารถแต่ที่ขาดและจะหลงลืมที่จะพูดถึงไม่ได้ก็เห็นจะเป็นหน้าตาของแม่สาวน้อยที่พูดเลยว่าสวยได้คุณยายปฐุมวดีและแม่ยุ้ยปฐมวรรณมาเต็มๆแถมน้องพริมมี่ยังเป็นหลานสาวคนโปรดของคุณตารองเขามูลคดีคุณยายทุมปฐุมวดีเพราะความน่ารักปากหวานช่างเอาอกเอาใจและเป็นขวัญใจของแฟนคลับคุณพ่อณแพมที่คอยติดตามความน่ารักของน้องผ่านอินสตาแกรมคุณแม่ยุ้ยอยู่ตลอดฮ่าฮ่าดงอยากมีลูกเพิ่มอีกคนเขาอยากให้ลูกมีเพื่อนเพราะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเราก็อายุห่างจากลูกเยอะมากอีกอย่างถ้าลูกต้องอยู่คนเดียวคงลำบากแต่ยังไม่วางแผนเลยเพราะยุ้ยไม่คิดว่าจะมีอีกคนเพราะรู้สึกว่าอยากจะทำทุกอย่างให้กับเขาแบบเต็มที่ที่สุดแต่พอโดงพูดทุกวันและบวกกับเห็นคุณแม่ไม่สบายมีปัญหาแล้วเรามีพี่ชายโทรหาเอหาว่าเราจะทำยังไงดีคือมันมีคนช่วยเราคิดเราก็คิดว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่สบายลูกจะคุยกับใครก็เริ่มเขวและน้องพริมมี่ก็อยากจะมีน้องสาว